วัสดีครับนะวันนี้เราพามาตกปลาอ่างเก็บน้ำบางเท้าเหมือนเดิมนะครับอ๋อยิดปลาเตะหึงวะ โอ้มาแล้วตัวแรกโอ้มันไม่ได้กินด้วยมันหนวดท้องไม่กินไอ้คือนิ่งแท้วะถอนแล้วอุ้ยเขายากก็ เอ้ยบินเอาบ่อุ้ยเรียบร้อยดีเรียบปะปากกาดึงใส่แห้งเลยวะก็แดดเลยวะสายเก่าบ่ยังบ่ตาด นู่นรออยู่นู่นเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วค่อยไปเอามันต้นก็ยืนนั่น อืม เดี๋ยวเป็นสายนี่วะ ขาดไปสองที3 ทีอ่ะโอ้หมดแล้วเนี่ยมันจะเป็นสายนี่เนี่ยเป็นสายเลย ลงขั้นกลาง อันไหน ขั้นกลางวันเราวัดอยู่วะ วันเดียว เนี่ยมาแล้วครับ หน้าดินก็กินครับดินใสสวยเรียบร้อยอะไรครับต่อครับโอ้ยใส่ตึงมือครับมาแล้วครับมาแล้วครับนินครับโดนอะไรรุดสวยๆอ่ะอุ้ยขาดว่ะลงอย่างสวยมันออกมันออกมาตัวเดียวอีกแดดเนาะโอ้แผลเก่าไปทั้งทุนเลยว่ะนักประดาน้ำ
ว่าหนาเว้าเลย ไม่เชื่อกูอีก กดแล้วกดแล้ว เฮ้ยทำไมเปิดกล้องไม่ได้วะเดี๋ยวว่าทำไมเปิดกล้องไม่ได้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเอาดูเนี่ยกำลังมัดเลยอ่ะว่าไงวะเนี่ยดูปลาเห็นปลาไหมมันเข้ากลางจับคันดูเนี่ยเนี่ยทำนะขึ้นตรงกลางเลยขึ้นมาเลยดูก่อนนี่นักประดาน้ำเนี่ยโอ้กูบอกเลยกระชังจะแตกแล้วไอ้เนี่ยเชื่อกูอีก หยิบมาเลยจิเฮ้ยหนักหลอกเลยวะพุดหินอย่างเดียวว่ะเอ้ยเฮ็ดโฟมไล่ใส่เสีย ลุกเดินไปก็เดินไม่ได้อะ ครับปลาหน้าดินครับตีลงกันไม่แล้วครับ20 ตัวโลดีครับนั่นนะเมื่อกี้แบตหมดครับ ก็ตอนนี้มันก็เที่ยงแล้วว่าจะกลับแล้วจะปอกลับตอนไหนก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สรุปผลงานเลยครับนี่ครับ งานครึ่งวันขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ